บนโซเชียลแชร์คลิปเล็บเท้าที่ห่อเลือดแล้วใช้ลวดหนีบกระดาษเผาไฟให้ร้อนแทงเจาะลงไปบนเล็บให้เลือดพุ่งออกมาโอ้ยพุ่งกันโอ้ยชัวร์เหรอเรื่องนี้ถ้าจริงก็มีประโยชน์และควรรีบบอกกันครับแต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทสอบถามกับหัวหน้าสาขาตัดจากวิทยาหรือหน่วยผิวหนังคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับวิธีที่เขาแชร์นี่ใช้ได้จริงเหรอครับมันเป็นวิธีที่คนใช้มานานพอสมควรแล้วเป็นปฐมพยาบาลอย่างหนึ่งแต่ว่าต้องอาศัยความกล้าและความชำนาญพอสมควรสำคัญก็คือว่าต้องทำเป็นเลือดออกที่ว่าเนี่ยภาษาโบราณก็เราก็เรียกว่าห่อเลือดเวลาที่เราโดนประตูหนีประตูรถยนต์อย่างเงี้ยเจอประจำหรือว่าโดนของหนักๆทับถ้ามันเยอะพอสมควรเนี่ยมันจะปวดอ้าวไปหาหมอไม่ดีกว่าล่ะครับไปหาหมอดีกว่าแน่นอนแต่ว่าถ้ามันเกิดขึ้นกลางดึกแล้วอยู่ที่บ้านแล้วมันปวดมากๆการเจาะเลือดออกก็สำคัญถ้าทิ้งไว้นานเกินไปเลือดมันจะเริ่มแข็งแล้วมันจะเจาะไม่ออกแล้วมันก็ต้องเจาะในช่วงแรกๆที่เริ่มห่อเลือดเจ็บไหมครับถ้าทำเป็นแล้วไม่โดนเนื้อใต้เล็บเนี่ยอาจจะไม่เจ็บเลยคือถ้าพอดีเนี่ยกดลงไปมันจะรู้สึกว่าปึ๊กผ่านเล็บเนี่ยก็แสดงว่าพอดีแล้วทำได้ขนาดนั้นดีที่สุดแล้วถ้าปล่อยไว้ไม่ทำแล้วครับไม่ทำมันจะปวดมากครับก็ขึ้นกับว่าเราโดนแรงแค่ไหนประตูหนีบแรงๆยกของหนักๆแล้วมันทับใส่เล็บแรงๆเล่นกีฬาแล้วเล็บมันห่อเลือดหนักๆเนี่ยเกินสัก 50% ของเล็บเนี่ยมันต้องเอาออกไม่งั้นเล็บมันจะเสียมันจะทำให้เล็บหลุดได้หรือว่าเนื้อใต้เล็บโดนเลือดกดนานๆบางทีมันเสียได้แล้วนานๆไปบางทีมันเกิดเล็บผิดรูปสำหรับคนที่ตัดสินใจจะทำอาจารย์แนะนำขั้นตอนชัดๆดังนี้คลิปต้องใหญ่พอสมควรแล้วก็ง้างออกเผาไฟจนร้อนแดงแล้วกดโดยใช้แรงกดนิดหนึ่งเพื่อจะให้คลิปมันทะลุเล็บได้แล้วพอเจาะไปปั๊บเนี่ยเลือดมันจะพุ่งออกมาจากใต้เล็บและอาการปวดจะดีขึ้นทันทีซึ่งในคลิปที่แชร์กันก็ถูกต้องในคลิปที่แชร์เนี่ยนะครับก็ดูทำด้วยวิธีที่ถูกต้องพอสมควรสิ่งเดียวที่อาจจะขออนุญาตแนะนำถ้าเป็นไปได้คนเจาะใส่ถุงมือสักนิดหนึ่งสิ่งที่ต้องย้ำคือต้องทำหลังบาดเจ็บใหม่ๆต้องทำเฉพาะในกรณีห่อเลือดสดๆเพิ่งเกิดใหม่ๆแล้วปวดถ้ารอไปนานแล้วเลือดมันเริ่มแข็งตัวแล้วมันก็จะไม่ออกมันจะเหมือนเป็นก้อนเลือดหมูละเจาะไปก็ไม่มีประโยชน์แต่ด้วยเหตุการณ์แบบนี้อาจจะเกิดไม่บ่อยนักคงมีน้อยคนที่จะชำนาญฝึกยากนะครับเพียงแต่ว่าอาจจะดูคลิปเหล่านี้ให้คุ้นเคยคือถ้าทำแบบเก๊ๆกลางๆโกรๆกล้าๆมันก็ไม่ผ่านตรงเล็บมันก็ไม่ถึงตรงที่เลือดอยู่หรือถ้าทำแล้วกดลึกเกินไปมันก็ลงไปทำอันตรายกับตรงเนื้อที่อยู่ใต้เล็บมันอาจจะเอาเชื้อเข้าไปข้างในใต้เล็บได้เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่เขาแนะนำว่าเวลาที่เจาะเสร็จแล้วก็อาจจะทาขี้ผึ้งซึ่งเป็นยาฆ่าเชื้อเพื่อจะกันไม่ให้มันมีการติดเชื้อแล้วเดี๋ยวรูมันค่อยๆปิดไปนั่นจึงเป็นเหตุให้แพทย์บางท่านไม่แนะนำให้ทำพวกนี้ถ้าทำเป็นทำได้เป็นการปฐมพยาบาลแต่ถ้าทำไม่เป็นแล้วในช่วงเวลาที่เป็นสามารถจะไปหาหมอได้ไปคลินิกใกล้บ้านได้ไปให้เขาทำดีกว่าตามห้องฉุกเฉินหลายที่ก็ใช้คลิปวิธีเดียวกันเพียงแต่ว่าด้วยความที่ทำมาหลายคนก็จะทำได้ดีกว่าเพราะบางทีเขาก็มีวิธีอื่นเช่นใช้เข็มหรือใช้เลเซอร์เป็นตัวเจาะเล็บให้ดังนั้นสรุปแล้วคลิปเจาะเล็บห่อเลือดนี่เป็นยังไงครับคลิปที่เขาแชร์กันนี่แชร์ต่อได้ครับสั้นและกระชับดีพอสมควรผมว่าเซฟไว้แล้วก็ในกรณีจำเป็นเปิดดูแล้วทำตามได้นอกจากความรู้ความเข้าใจแล้วประสบการณ์และความชำนาญก็มีส่วนสำคัญด้วยนะครับยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์ก่อนที่เราจะแชร์เรื่องอะไรเราต้องศึกษาให้รู้ซะก่อนว่าเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าถ้าแชร์แล้วมีผลกระทบกับผู้อื่นอย่าแชร์สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์